ขอแสดงความยินดีโฮสต์เปิดใช้งานระบบการอู้สำเร็จแล้วยิ่งคุณนอนรับมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้นระบบการอู้ใช่ระบบนี้จะเหมาะคาดการอู้ให้กับโฮสต์ยิ่งคุณนอนรับมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้นโฮสต์ต้องการถูกมากหรือไม่ในชีวิตก่อนฉันเรียนหนักแทบตายเพียงเพื่อจะตามให้ทันความสามารถของพี่สาวและไม่ทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวังนี่มันช่างสวยงามจริงๆพ่อข้าหนูอยากไปด้วยให้พ่อของลูกพาพวกเราไปที่นั่นเถอะพ่อจะพาที่นี่ต้องเป็นมันดีฟอร์แน่ๆดีสถานที่นี้สวยงามแต่พวกเขากลับปฏิบัติต่อฉันเหมือนเครื่องมือสำหรับสูบเลือดขโมยโชคลาภของฉันและเอาชีวิตของฉันไปในชีวิตนี้ฉันจะทำให้พวกเขาต้องชดใช้และสูญเสียทุกสิ่งผูกมัดระบบขอแสดงความยินดีโฮสต์ที่ผูกมัดระบบการอู้นี่คือแท็กความคืบหน้าการอู้นับจากนี้เป็นต้นไปทุกครั้งที่คุณนอนราแท็กความคืบหน้าจะเพิ่มขึ้นตามลำดับเมื่อตัวเลขถึง 100% คุณจะสามารถทวงคืนโชคลาภของคุณเองได้อย่างสมบูรณ์และกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกสวีชิงเยเว่และสิ่งที่เรียกว่าพ่อแม่ของฉันตั้งตารอที่จะได้เห็นพวกแกสูญเสียทุกอย่างรันลูกคงเหนื่อยจากการเรียนมากนี่คือซุปบำรุงที่แม่ตั้งใจต้มให้ลูกโดยเฉพาะดื่มซะแล้วตั้งใจเรียนให้ดีรันเรื่องการซับจำโลเมื่อ2-3 วันก่อนพี่สาวของลูกเธอเล่าให้พวกเขาฟังหมดแล้วก็แค่ว่าลูกได้คะแนนรังไทยอีกแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรหรอแบบนี้ยังมีเวลาลูกอีกนิดหน่อยจนกว่าจะถึงเขาพยายามให้มากขึ้นนะขยันทำงานเพื่อให้ทั้งครอบครัวของแกสามารถสูบเลือดของฉันได้งั้นหรือรันลูกพูดแบบนั้นได้อย่างไรลูกทำข้อสอบของตัวเองได้ไม่ดีแต่ลูกไม่ควรมาลงที่พวกเราและมาอารมณ์เสียใส่ครั้งนี้น้องสาวของลูกได้อันดับ1 ใน 3ของชั้นเรียนจริงๆถ้าลูกเก่งเหมือนน้องสาวบ้างพวกเราก็คงไม่ต้องกังวลมากขนาดนี้พอได้แล้วรันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคะแนนได้ต่ำสุดเอาอย่างนี้รันลูกไม่ได้อยากจะเขาเรียนพิเศษมาตลอดเลยเราสักครู่พอจะหาทางติดต่อสถาบันกวดวิชาที่มีชื่อเสียงตราบใดที่ลูกเต็มใจที่จะพยายามอย่างนั้นไม่ว่าพอจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรในชีวิตก่อนสวีเว่ยกัวก็แซงทำเป็นพ่อที่รักลูกเสมอใช้เงินส่งฉันไปโรงเรียนกวดวิชาต่างๆรันที่นี่เป็นสถาบันกวดวิชาที่ผมเปิดใหม่พ่อได้สอบถามมาแล้วครูผู้สอนของพวกเขาล้วนยอดเยี่ยมเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยพ่อเชื่อว่าที่นี่เหมาะสมกับลูกมากกว่าที่อื่นที่ผ่านมาฉันคิดว่านี่คือความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพ่อฉันจึงตั้งใจเรียนอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าความพยายามของฉันเป็นเพียงอาหารบำรุงสำหรับ3 คนนั้นพวกแวมไพร์ฉันจะไม่ไปเธอว่าอะไรนะพ่อคะหนูบอกพ่อตั้งนานแล้วว่าคนไร้ค่าอย่างเธอไม่ว่าจะเข้าเรียนพิเศษมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเธอได้คะแนนต่ำสุดได้สวีชิงเยเว่คัดค้านการที่ฉันจะไปโรงเรียนกวดวิชาดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอยังไม่รู้เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนโชคชะตาถูกต้องแล้วในสายตาของเธอสิ่งที่เธอเรียกว่าชีวิตที่ราบรื่นในตอนนี้เป็นเพราะเธอมีพรสวรรค์และฉลาดโดยธรรมชาติดีกว่าฉันโดยเนื้อแท้ชิงเยเว่ทำไมลูกถึงพูดกับน้องสาวแบบนั้นรันอย่าไปสนใจชิงเยเว่เลยลูกแค่ต้องตั้งใจเรียนให้ดีที่สถาบันกวดวิชาอย่ารู้สึกกดดันนะไม่จำเป็นพี่สาวพูดถูกคุณอย่างฉันไม่จำเป็นจริงๆต้องเข้าเรียนกวดวิชาขอแสดงความยินดีโฮสต์คะแนนการอู้ถึง 7% แล้วเขาทำงานหนักต่อไปและอู้ต่อไปรันพ่อคะหนูไม่เข้าใจเลยจริงๆสวีฮลานหลานเป็นแค่ก้อนคนที่ฉาบกำแพงไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ใช่แม้แต่ลูกสาวแท้ของพ่อทำไมพ่อถึงดีกับเธอขนาดนี้พ่อรู้ได้อะไรบ้างถึงแม้ว่ายายนั่นจะเป็นคนไม่ได้เรื่องเธอก็ยังมีคุณค่าของคนไม่ได้เรื่องอยู่ดีพ่อของเธอวันนี้สวีรันคนนี้ทำตัวแปลกไปหน่อยจริงๆกล้าดียังไงมาเถียงชิงเยวอแถมยังกล้าขัดคำสั่งคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นไปได้ไหมว่าเธอถูกยั่วยุจากผลการสอบเหล่านี้และตัดสินใจที่จะยอมแพ้ไปเลยการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกแข่งชาติกำลังจะมาถึงในไม่ช้าผู้ชนะ3 อันดับแรกของการแข่งขันนี้รับประกันการเข้าศึกษาโดยตรงที่มหาวิทยาลัยชิงเปยพวกเราทำงานหนักมาเป็นเวลา2 ปีเราไม่ควรมีปัญหาอะไรใช่ไหมไม่หรอกมันจะไม่เป็นอย่างนั้นยายสุรันนั้นอยากจะในกวาดคนหูมาด้วยตลอดเธอมาหาฉันด้วยตัวเองเพื่อขอเข้าร่วมการแข่งขันฟิสิกส์ครั้งนี้เธอจะไม่พยายามได้อย่างไรถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วตราบใดที่เธอตั้งใจทำงานหนักพอ
ชิงเยว่าของเราก็จะสามารถคว้าตำแหน่งที่ชิงเป่ยได้อย่างง่ายดาย แกต้องการให้ฉันสอบผ่านการแข่งขันฟิสิกส์เพื่อประดับบารมีให้สวีชิงเย่เว่งั้นหรือฉันจะไม่ยอมให้แกสมหวังโดยเด็ดขาด อาจารย์จางผู้คุมสอบ เอาละยังเหลือเวลา อีก5 นาที ก่อนเริ่มสอบกรุณาผู้ปกครองทั้ง2 ท่านออกไปอย่างรวดเร็ว สู้ๆนะ สวีฮารานหลานเมื่อฉันได้อันดับหนึ่งเธอที่ได้อันดับสุดท้ายจะต้องอยู่ให้ห่างจากฉันอย่าทำให้ฉันติดโชคร้ายของเธอ สวีชิงเย่เว่แกเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าผลการเรียนของแกดีเพราะแกคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะแต่แกไม่รู้เลยว่าสิ่งที่แกยืนอยู่คือวันคืนนับไม่ถ้วนความพยายามอย่างหนักที่ฉันทุ่มเทไปครั้งนี้ฉันอยากจะเห็นหากไม่มีฉันแกจะสามารถได้ที่1นี้มาได้อย่างไรอาจารย์คะฉันต้องการส่งกระดาษคำตอบ การสอบผู้จะเริ่มไม่ชื่อเธอจะไม่ส่งกระดาษเปล่าใช่ไหมเนี่ย มันแปลกตรงไหนกัน คนอย่างเธอที่ปีแล้วปีเล่าได้อันดับสุดท้ายในการสอบการแข่งขันระดับประเทศวิชาฟิสิกส์แบบนี้เธอคงไม่เข้าใจแม้แต่คำถามใช่ไหมล่ะ อาจารย์คะฉันต้องการส่งกระดาษคำตอบ ไม่ได้กฎระเบียบการสอบระบุว่าสามารถส่งกระดาษคำตอบได้ครึ่งชั่วโมงก่อนหมดเวลาเท่านั้นนั่งลง คนนี้ไม่ส่งกระดาษเปล่าเขาคอมเมนต์เอาละเธอหมดหวังโดยสิ้นเชิง ให้ตายสิทำไมฉันถึงไม่เข้าใจคำถามนี้เลยในที่สุดก็จบลง ขอแสดงความยินดีโฮสต์การอู้ของคุณเพิ่มขึ้นเป็น 30% สำเร็จแล้ว เอาล่ะการสอบเสร็จสิ้นแล้วผลการสอบครั้งนี้จะถูกตรวจให้คะแนนโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นักเรียนโปรดรออย่างอดทนชิงเยว่าเยว่าเยเว่ลูกทำข้อสอบครั้งนี้ได้เป็นอย่างไรบ้างไม่ต้องกังวลนะคะแม่หนูได้ประเมินคะแนนของตัวเองไว้แล้วในการแข่งขันฟิสิกส์ระดับประเทศครั้งนี้หนูสามารถติดอันดับ1 ใน 3ได้อย่างแน่นอนดีแล้วลูกล่ะผลงานของลูกเป็นอย่างไรบ้าง ฉันเหรอฉันทำได้ดีเป็นพิเศษ ยอดเยี่ยมมากแต่ลอนไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรพ่อกับแม่ของลูกจะสนับสนุนลูกเสมอ ดูสิแม่สื่อให้ลูกแล้วนะโทรศัพท์เครื่องใหม่เมื่อลูกได้รับจดหมายตอบรับเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วแม่จะพาลูกไปเที่ยวทั่วประเทศเลยทุกที่ไม่ว่าลูกอยากจะไปที่ไหนก็ตาม พวกแกทุกคนมั่นใจได้อย่างไรว่าสวีชิงเยเว่จะติดอันดับใน3อันดับแรกอย่างแน่นอน แน่นอนอยู่แล้วเกรดของเยว่าของเรานะ่ะติดอันดับ1 ใน 3มาโดยตลอดถ้าแม้แต่หนูยังทำไม่ได้คนอื่นๆก็ย่อมทำไม่ได้อย่างแน่นอนโควตาเข้าเรียนโดยตรงที่ชิงเป่ยในครั้งนี้เป็นของหนูอย่างแน่นอนฉันจะบอกให้สวีฮารานหลานเธอเลิกทำตัวเป็นองุ่นเปรี้ยวเพียงเพราะเธอเอื้อมไม่ถึงได้ไหมฉันยอมรับที่ฉันค่อนข้างจะโดดเด่นเอาอย่างนี้ไหมถ้าเธอเต็มใจที่จะคุกเข่าลงและขอโทษฉันจะพิจารณาหลังจากได้รับจดหมายตอบรับเข้าเรียนชิงเป่ยติวให้เธอฟรีว่าไงล่ะกวดวิชาให้ฉันเหรอแกคิดว่าแกคู่ควรเหรอสุหลานเธอไม่รู้ลิงว่าอะไรดีสำหรับตัวเองฉันจะบอกให้การเข้าชิงเป่ยได้ไม่ใช่สิ่งที่คนโง่เง่าอย่างเธอจะทำได้ด้วยการหักโหมอ่านหนังสือสุหลานเธอหัวเราะอะไรฉันกำลังหัวเราะเยาะแกฉันหัวเราะเยาะที่โดยพื้นฐานแล้วแกไม่สามารถติดอันดับ3อันดับแรกได้ฉันหัวเราะเยาะที่โดยพื้นฐานแล้วแกจะไม่ได้จดหมายตอบรับจากชิงเป่ยเธอพูดว่าอะไรนะผู้อำนวยการหรือหัวหน้าฝ่ายการศึกษาเสียงดังอะไรกันนี่คือห้องเรียนไม่ใช่ตลาดสดนี่คือของกระทรวงศึกษาธิการผู้อำนวยการหลิวเป็นไปได้ไหมว่าผลสอบออกมาแล้วผู้อำนวยการหลิวท่านมาประกาศด้วยตัวเองผลการแข่งขันฟิสิกส์ระดับประเทศใช่ไหมคะถูกต้องแล้วในการแข่งขันครั้งนี้เขตการแข่งขันของเราทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจดังนั้น
กระทรวงศึกษาธิการจึงอนุมัติเป็นพิเศษเงินสด300,000เป็นรางวัลผู้ชนะ3อันดับแรกของการแข่งขันจะได้รับคนละ100,000 เห็นไหมสู้หลานเงิน100,000หยวนนี้ ก็เป็นของฉันด้วย ผมขอประกาศว่าผู้ชนะการแข่งขันฟิสิกส์ระดับประเทศในอันดับที่1คือจินเคอร์ ชินเคอร์นักเรียนอันดับ1ของชั้นปี ไม่เป็นไรนะซิงเยวอผลงานปกติของชินเคอร์คนนี้ก็ดีเหมือนกัน จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาได้ที่1ในครั้งนี้ ใช่แล้วซิงเยวออีกอย่างรางวัลสำหรับ3อันดับแรกก็เหมือนกันทั้งหมด ถึงแม้ว่าลูกจะไม่ได้ที่1ลูกก็ต้องได้ที่2อยู่ดี ถูกต้องเลย ถึงแม้ว่าผลงานของฉันครั้งนี้ จะไม่ดีเท่าปกติ แต่มันก็ยังพอรับได้ ฉันต้องได้ที่2แน่ ใช่แล้วต้องเป็นที่2แน่ๆผู้ชนะอันดับที่2คือเลนาบี ๆได้ยังไง เป็นไปได้อย่างไรกันซิงเยวอลูกไม่ได้บอกว่าไม่มีปัญหาเหรอทำไมลูกถึงไม่ได้ที่2ล่ะ ฉันจะรู้ได้ยังไง สวีลานลูกไม่ได้บอกว่าลูกทำได้ดีเป็นพิเศษหรือ ใช่ ฉันทำงานหนักมาก แต่เมื่อดูจากสถานการณ์ปัจจุบัน ดูเหมือนว่า3อันดับแรกจะไม่มีผลของพี่สาวฉัน สวีฮลานหลานหุบปากเดียวนี้ ลูกกล้าดียังไง มาสาบแช่งน้องสาวตัวเองแบบนั้น เทเลยเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับโควต้าการรับเข้าเรียนของพี่สาวลูกรีบไปขอโทษพี่สาวลูกซะ มันคือการแข่งขันฟิสิกส์เดียวกัน แต่สวีชิงเยเว่สามารถติดอันดับ3อันดับแรกได้ แล้วทำไมฉันถึงถูกปฏิบัติอย่างเย็นชาเช่นนี้ มันไม่ใช่แบบนั้นพ่อกับแม่ยังคงบ่มใหญ่ลูกผู้อำนวยการหลิวเดปโปรกรีดประกาศผู้ชนะรางวัลที่3ด้วยเถอะ นั่นสิ แล้วก็ยังมีที่3อีกนะ ยังมีโอกาสอยู่ ที่3นี้จะต้องเป็นของชิงเยวอของเราอย่างแน่นอน ใช่แล้ว ฉันไม่เคยเลยสักครั้งที่จะได้คะแนนต่ำกว่าที่3ผู้อำนวยการหลิวรีบประกาศเธอค่ะ ชิงเยวอขยับไปข้างหน้าน้อย เดี๋ยว ลูกจะได้ขึ้นไปรับรางวัลได้ง่ายขึ้น ขอประกาศผู้ชนะเลิศอันดับที่3ของการแข่งขันซึ่งได้รับโควต้าสุดท้ายในการเข้าศึกษาต่อที่ชินไปโดยไม่ต้องสอบได้แก่ สวีชิงเยวอการแสดงดีๆของแกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ลิจูชี เป็นไปไม่ได้ นี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ที่3จะไม่เป็น ชื่อของชิงเยวอของเราไปได้อย่างไร คงต้องมีการคงแน่ๆปกติแล้วนักเรียนชิงเย่เว่มีผลการเรียนดีเยี่ยมมาโดยตลอดติดอันดับ1ใน3อย่างมั่นคงครั้งนี้จะเป็นคนอื่นไปได้อย่างไรผู้อำนวยการหลิวท่านแน่ใจหรือว่าผู้ชนะ3อันดับแรกของการแข่งขันฟิสิกส์ระดับประเทศครั้งนี้คือ3คนนี้ท่านทำผิดพลาดหรือเปล่าไม่ใช่สวีชิงเย่เว่ของเราหรือ ใช่แล้ว คุณต้องอ่านชื่อผิดแน่ๆ ฉันจะทำคะแนนได้ ต่ำกว่าที่3ได้อย่างไร ผู้อำนวยการหลิว คุณดูชัดเจนแล้วหรือยังคะ ฉันคือซูชิงเยวอ คุณนี่มันจริงๆ เลย ไม่หลั่งน้ำตาจนกว่าจะได้เห็นโลงศพ สวีชิงเย่เว่สวีชิงเย่เว่อันดับของเธอในการแข่งขันครั้งนี้คืออันดับที่1จากไทยสุด นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน อันดับสุดท้ายเหรอ สวีชิงเย่เว่คะแนนสอบของเธออยู่ในอันดับสุดท้ายจริงๆถ้าไม่เชื่อก็ดูด้วยตาตัวเองสิ นี่ 18 คะแนนเหรอ มันจะเป็น18 คะแนนไปได้อย่างไร ฉันทำโจทย์ทุกข้อชัดต่อ ทุกข้อเลยนะ มันจะเป็น18 คะแนนไปได้อย่างไรกัน ไม่เป็นไรนะชิงเยวอการล้มเหลวแค่ครั้งเดียว ไม่ได้หมายความว่าอะไรเลย ปกติลูกโดดเด่นมากขนาดนี้ ทุกคนก็เห็นกันอยู่ สวีลานทำไมลูกถึงยอมแพ้ในการแข่งขันแม้ของลูกกับพ่อ ใช้เงินไปมากมายขนาดนี้ส่งลูกไปเรียนพิเศษเราไม่เคยคาดคิดว่าจะเลี้ยงดูให้โตมาเป็นคนอบตันยูเช่นนี้ ใช่แล้วสู่หลาน ปกติแล้วแม่กับพ่อทุ่มเทมากขนาดนี้ ให้กับเธอ จ้างครูสอนพิเศษ ลงทะเบียนเรียนกวดวิชาให้เธอ แม้แต่อุปกรณ์การเรียนทั้งหมดของเธอ ก็เป็นของที่แพงที่สุดและดีที่สุด นี่คือวิธีที่เธอตอบแทนแม่กับพ่อหรือ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องพ่อแม่ที่ดีของคุณทำไม ถึงบังคับให้ฉันไปเรียนพิเศษ พอได้แล้วสวีลานแกนี่มันไร้กฎหมายจริงๆถ้าวันนี้พ่อไม่
สั่งสอนแกให้หลับจำพ่อก็ไม่ใช่พ่อของแกแล้วลูกสาวทรยศแกกล้าลุกเชียวเลย ใช่ ก่อนหน้านี้คุณรับฉันมาเลี้ยงจริง แต่ความเมตตานี้นานมาแล้วในช่วงหลายปีที่คุณเอาโชคลาภของฉันไป คุณคงชดใช้คืนจนหมดแล้วใช่ไหมในเมื่อตอนนี้คุณรังเกียจฉันมากขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นนับจากนี้ไปตระกูลสวีกับฉันจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งสอนฉัน หยุดนะสุหลานหลาน โชคลาภอะไร เธอพูดถึงเรื่องอะไร คุณควรไปถาม พ่อแม่ของคุณ พวกเขารู้ดีกว่าฉัน หยุดนะสุหลานหลาน อธิบายให้ชัดเจนเดี๋ยวนี้ หลังจากใช้เวลาร่วมกันเมื่อครั้งที่แล้ว ความสัมพันธ์ของฉันกับจิงเฉินก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ฉันมาที่ห้องสมุดเขาก็มากับฉันด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคะแนนสุดท้ายของเขาจะต้อง ไม่แย่แน่นอน คุณไม่ควรจะอ่านหนังสืออยู่หรือ คุณมองฉันทำไม ไม่มีอะไร ฉันคงโดนผีเข้าสิง ฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันแค่อยากจะช่วยเธอ เฮ้ คุณบอกว่าตอนนี้ตระกูลสุกำลังส่งคนออกไปทุกทิศเพื่อสืบหาที่อยู่ของสุรานราน เอาล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นคุณต้องขัดขวางพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น ในขณะที่ฉันไม่อยู่ คุณต้องมั่นใจว่ารานรานจะปลอดภัย ใช่แทนจิงเฉิน เยี่ยมมากจิงเฉินต้องขอบคุณการอู้ของฉันอย่างต่อเนื่อง ค่าความเกลียดคร้านของฉันก็ถึง 95 แล้ว ถ้าฉันอู้เพิ่มอีกแค่ครั้งหรือ2 ครั้ง ฉันก็จะสามารถเอาคืนมาได้ทั้งหมด โชคลาภของฉัน พรุ่งนี้คือการสอบจำลองครั้งสุดท้ายก่อนการสอบเข่าๆคุณก็แค่ขี้เกียจต่อไป แล้วค่อยทวงคืนค่าโชคลาภของคุณเอง และมุ่งมั่นที่จะเป็นนักเรียนอันดับหนึ่ง แต่ฉันไม่ได้วางแผนที่จะอู้ต่อไปอีกแล้ว คุณจะไม่ขี้เกียจอีกแล้วหรือ ฉันคิดดูแล้ว แม้ว่าการอู้จะทำให้สวีชิงเยเว่สูญเสียรัศมีอัจฉริยะทางการเรียนไปโดยสิ้นเชิง แต่มันก็ยังไม่พอ วิธีที่สุดโต่งที่สุดในการจัดการกับใครบางคน คือการส่งเธอขึ้นไปบนก้อนเมฆสูงๆ และทุบเธอลงมาอย่างรุนแรง จากความเข้าใจของฉันที่มีต่อสวีชิงเยเว่หลังจากการสอบที่ล้มเหลวไม่กี่ครั้งนี้ เธอจะต้องหงุดหงิดและท้อแท้ใจอย่างมาก ต้องการพิสูจน์ตัวเองอย่างสิ้นหวัง ถ้าการสอบจำลองครั้งนี้ส่งเธอให้ติดอันดับ 3 เธอก็จะยิ่งกลายเป็นคนที่หยิ่งโซและอดดีกว่าเดิมรอจนกว่าจะถึงการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเมื่อความจริงอันเจ็บปวดจะถูกเปิดเผย นี่คือการโจมตีที่หนักที่สุดสำหรับเธอ รานราน ฉันไม่คิดว่าคุณจะ ช่างไร้กาจจริง ไม่ เด็ดขาดขนาดนี้ จนทำให้คนอื่นมองคุณใหม่ แต่ฉันคิดว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้อง เลิกขี้เกียจไปเสียทั้งหมด ยังไงก็ตามมีหลายวิชามาก การขี้เกียจอย่างเหมาะสม และปล่อยให้ซูชิงเยลได้ลิ้มรสความสำเร็จเล็กน้อยก็พอแล้ว ๆ นั่นสมเหตุสมผลแล้ว สุหลานหลาน เป็นเธอจอลิงลิงด้วย โชคร้ายจริง ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ในห้องสอบเดียวกัน กับเธออีกครั้ง กลิ่นอะไรน่ะเหม็นเน่ามากสวีชิงเยเว่เธอไปกินอุจจาระมาหรือไง เธอ สุหลานหลาน คอยดูไว้เลย ในการสอบจำลองครั้งนี้ ฉันจะต้องได้ที่ 1อย่างแน่นอน แล้วจะเหยียบย่ำเธออย่างรุนแรง 2 วันต่อมา ชิงเยว่าขอแสดงความยินดีด้วย ในการสอบจำลองครั้งนี้ ลูกได้อันดับที่ 2 คะแนนรวม 698 นั่นนาประทับใจจอลิงลิงใช่ไหม ก็เป็นไปตามที่คาดไว้ นี่คือระดับที่แท้จริงของฉัน ครั้งก่อนนั้นเป็นความผิดพลาดทั้งหมด ใช่ สุหลานหลาน เธอก็มาที่บอร์ดประกาศผลด้วยเหรอ เพื่อมาดูผลสอบด้วยเหรอ เธออยากให้ฉันชี้ให้ดูไหม ฉันเห็นมาแล้ว สุหลานหลาน คะแนนรวม 198 รองสุดท้าย ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันคงไม่มีหน้ามาตรวจผลสอบที่นี่ด้วยซ้ำ เธอไม่รู้สึกอับอายบ้างเหรอ การมีเกรดไม่ดีไม่ได้หมายความว่าอะไร ทุกคนมี คุณค่าของการดำรงอยู่ของตัวเอง ท่านที่อยู่อันดับสุดท้ายก็ย่อมพูดเช่นนั้นเป็นธรรมดา หากวันหนึ่งท่านสามารถทำคะแนนได้ เท่ากับท่านก็จะเข้าใจว่าช่องว่างบางอย่างถูกกำหนดให้เป็นฮุกเบที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ ชินเคอร์703 มันไม่มีอะไรพิเศษ 703 คะแนนก็เพียงพอที่จะเข้าชิงเปิดได้แล้ว คนขี้เกียจอย่างเธอจะไปรู้อะไร เข้าชิงเปิดเหรอ ฉันว่าเธอควรจะไปปิ้งมันเทศขายจะดีกว่า เธอ
สุหลานหลาน เธอคอยฉันไว้เลย ฉันจะทำอย่างแน่นอน การคว้าตำแหน่งผู้ทำคะแนนสูงสุด และจดหมายตอบรับจากซิงเปย เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะเหยียบย่ำเธออย่างไม่ปราณี สวีชิงเยเว่ฉันเกรงว่าเธอ จะอยู่ไม่ถึงวันนั้น เมื่อการสอบเกาเข่าสิ้นสุดลง เธอก็จะจบสิ้น เธอ ตรวจผู้โพสต์ค่าความขี้เกียจปัจจุบันกำลังลดลงค่าปัจจุบันคือ 80%เตือนโฮสต์ว่าอย่าลืมความตั้งใจเดิม และส่งขี้เกียจต่อไป ในเมื่อฉันต้องอู้ ฉันก็ต้องอู้ให้มันยิ่งใหญ่ไปเลย เป็นการกระทำที่ไม่ทำให้ ฉันได้รับจดหมายตอบรับเข้าชิงเป่ยล่าช้า แต่ยังทำให้ สวีชิงเยเว่ตกอยู่ในความสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ก็ไม่ใช่ฮีโร่ ฉันจำได้ว่าในชาติที่แล้ว โจทย์ยากข้อสุดท้ายของการสอบคณิตศาสตร์ครั้งนี้ ถูกตั้งโดยศาสตราจารย์ผู้มีชื่อเสียงระดับประเทศ ใครก็ตามที่สามารถตอบได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าพวกเขาจะแก้โจทย์ข้อนี้ได้เพียงข้อเดียว ก็สามารถเข้าเรียนที่ชิงเป่ยได้โดยตรง และได้รับการตอบรับเป็นกรณีพิเศษ สวีชิงเยเว่ครั้งนี้ ฉันจะทำให้เธอเห็นอย่างชัดเจน ช่องว่างที่แท้จริงระหว่างเธอกับฉัน นักเรียน ทำไมเธอถึงใช้ปากกาแดงตอบคำถาม การตอบด้วยปากกาแดง หมายความว่าเธอจะไม่ได้คะแนนเลย ฉันรู้ อาจารย์ อย่าไปสนใจเธอเลย เธอเป็นนักเรียนที่ได้อันดับต่ำสุดในชั้นเรียนของเรา ต่อให้เธอไม่ได้ใช้ปากกาแดง เธอก็คงไม่ได้คะแนนมากอยู่ดี ช่างมันเถอะ ศาสตราจารย์เฟิร์มท่านบ้าไปแล้วหรือนี่คือคำถามสุดท้ายจากการแข่งขันระดับนานาชาติท่านเอามาใส่ไว้ได้อย่างไรในข้อสอบเก่า ฉันไม่มีทางเลือก คณิตศาสตร์ในประเทศของเราในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ล้าหลังประเทศอื่นมาโดยตลอด ครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะต้องคัดเลือกอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของประเทศ แต่คำถามนี้ยากเกินไป ฉันเชื่อว่า มีใครบางคนทำได้อย่างแน่นอน The film was แก้ไขมันได้ translated and narrated by M Media. นี่ เยเว่การสอบเป็นอย่างไรบ้าง ฉันคิดว่าข้อสอบง่ายมาก ฉันจะต้องเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของเกาเขาอย่างแน่นอน ชิงเยว่าของเราเก่งเหลือเชื่อจริงๆ หลายคนบอกว่าข้อสอบครั้งนี้ยากก่อถูกต้องแล้ว ชิงเยว่าเก่งกาจอย่างแท้จริง นักเรียนคนนี้ ฉันเพิ่งได้ยินคุณพูดว่าครั้งนี้ ข้อสอบง่ายมาก ขอถามได้ไหมว่าคุณมาจากโรงเรียนอะไร และผลการเรียนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง พวกเรามาจากโรงเรียนมัธยมหมายเลข1ชิงถัง เธอชื่อซูชิงเยว่าเกรดปกติของเธอยอดเยี่ยมมาก เธอไม่เคยหลุดจาก3อันดับแรกเลย ก็พอใช้ได้ เป็นแค่ผลงานปกติ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้คะแนนสูงสุด ฉันก็มีคุณสมบัติอย่างแน่นอน ที่จะเข้าชิงเป่ยได้ ช่างเป็นจิตวิญญาณของวัยรุ่นจริงๆ พวกคุณ2คนคงเป็นพ่อแม่ของนักเรียนซูขอถามพวกคุณทั้ง2คนได้ไหมว่า ปกติแล้วคุณอบรมสั่งสอน ลูกสาวที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้อย่างไร แน่นอนว่าพอยินที่ดีของครอบครัวเรายินที่ดีเย่เว่ก็ขยันมากเช่นกันพรสวรรค์และความขยันคือสิ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จในวันนี้ ช่างไร้ยางอายอะไรเช่นนี้ สุหลาน ทุกคน ที่จริงแล้วนักเรียนสุหลานคนนี้ ก็ควรค่าแก่การสัมภาษณ์เช่นกัน เธอแค่บังเอิญอยู่ในห้องสอบเดียวกับฉัน เพื่อหลีกเลี่ยงการได้อันดับสุดท้าย และดูน่าสมเพช เธอจงใจใช้ปากกาแดงทำข้อสอบเพื่อ เรียกร้องความสนใจ บางคนน่ะนะ โดยธรรมชาติแล้วก็ไม่ฉลาด เลิกเสียเวลาเปล่าได้แล้ว เธอควรลาออกไปทำงานแต่เนิ่นต่อเพื่อจะได้มีส่วนร่วม ในการสร้างประโยชน์ต่อสังคมบ้าง เธอพูดถูก บางคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่ฉลาดเอาเสียเลยโง่เขลาและไม่เข้าใจสามัญสำนึก เยเว่อย่าไปสนใจเธอเลย รอจนกว่าผลสอบจะประกาศในสัปดาห์หน้า แม่จะจัดงานเลี้ยงฉลองให้ลูก เมื่อถึงเวลานั้น เราจะให้ทุกคนได้เห็นว่าความสามารถที่แท้จริงคืออะไร ฉันตรวจข้อสอบมาเกือบ 5,000 ฉบับแล้วในตอนนี้แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียว ที่ตอบได้กล้าดียังไงมาเรียกตัวเองว่า หัวกะทิจากโรงเรียนต่างๆ ฉันคิดว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นแค่คนไร้ค่า
ศาสตราจารย์เฟิง อย่ามารบกวนผม มีบางอย่างที่ผมต้องรายงานท่าน ข้อสอบชุดนั้นมีคนตอบได้แล้ว คุณว่าอะไรนะ มีคนตอบได้แล้วเหรอ พวกเขาตอบได้จอริงลิงด้วย ไปกันเถอะ ศาสตราจารย์เฟิง ผมรู้ว่าท่านกังวลมาก และท่านก็ห่วงแหนคนเก่งมาก แต่คำถามนี้ถูกตอบด้วยปากกาแดง ตามกฎการสอบ ไม่สามารถนับคะแนนได้ แม้ว่าคำตอบของเธอจะสมบูรณ์แบบ ก็ยังไม่สามารถนับคะแนนได้ แล้วไงล่ะ นี่คือคำถามสุดท้ายของโอลิมปิกคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ คนที่สามารถตอบได้ล้วนเป็นอัจฉริยะระดับสูงสุด ลืมเรื่องการใช้ปากกาแดงไปได้เลย ปากกาอะไรก็ได้ พรสวรรค์เช่นนี้ ฉันจะไม่เพียงแต่ต้อนรับพวกเขาด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ฉันจะยกเว้นเป็นกรณีพิเศษ เพื่อรับพวกเขาเข้าชิงเปย หอประชุมของโรงเรียน ขอแสดงความยินดีด้วยคุณโซบีที่มีลูกสาวที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ท่านอาจารย์ใหญ่วางแผนใจดีเกินไปแล้ว พวกเราก็เป็นนิบุญคุณท่านมากและครูอาจารย์ที่คอยชี้แนะอย่างรอบคอบมาโดยตลอดซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จของชินเยเวในวันนี้โรงเรียนเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นเท่าครอบครัวที่สามารถบ่มเพาะชินเยเวให้เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้ ท่านอธิการบดีท่านพูดเร็วเกินไปแล้ว ผลสอบเก้าเขายังไม่ได้ประกาศออกมาเลยไม่ใช่หรือ ครูอาจารย์ของโรงเรียนเราได้เริ่มประเมินคะแนนแล้วรับประกันได้ว่าคะแนนรวมเท่าเขาของชินเยเวในครั้งนี้คือ718คะแนนจะเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของปีนี้อย่างแน่นอนสุบีรันดราน ป้าเฉินแม่เลี้ยงของคิงเฉิน สุหลานหลาน ที่จริงแล้วเธอคบกันจริงๆ กับจิงเฉิน สุหลานหลาน วันนี้เธอมาที่นี่ทำไมอีก เพื่อมาดูผลสอบเหรอ ด้วยคะแนนอันน้อยนี้ของเธอ มีอะไรให้ดูอีก งั้นเธอก็ทำคะแนนได้ดีมากใช่ไหม แน่นอน ฉันไม่ได้เป็นแค่ ผู้ทำคะแนนสูงสุดของเกาเขาครั้งนี้ แต่ฉันยังจะได้รับสิทธิ์เข้าเรียนซิงเป่ยโดยตรง ดูสิพิธีจบการศึกษาครั้งนี้ ถูกจัดเตรียมเป็นพิเศษโดยโรงเรียน เพื่อฉัน และในไม่ช้านี้ ศาสตราจารย์เฟิงจากมหาวิทยาลัยซิงเป่ยจะเดินทางมามอบให้ฉันด้วยตนเอง จดหมายตอบรับ เย่เว่มีอะไรต้องพูดกับเธออีก นี่ก็เที่ยงคืนแล้ว เราสามารถตรวจสอบคะแนนได้แล้ว เชอรี่ไปตรวจสอบสิ ให้พวกเราได้เห็นด้วย ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดของการสอบเกาเขาปีนี้ ว่าพวกเขาจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ ได้ฉันจะไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ถ้าเธอแน่จริงก็อย่าเพิ่งไปไหน ผลสอบ คะแนนรวม 227 ขอแสดงความยินดีกับโพสต์คะแนนความขี้เกียจปัจจุบัน97นักเรียนโซบีชิงเยเวแท้จริงแล้วทำคะแนนได้เพียง227คะแนนเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ คะแนนต้องคำนวณผิดพลาดแน่ๆ ไม่อย่างนั้นก็ต้องเป็น คนที่ชื่อซ้ำกัน จะเป็นอย่างไรถ้า ไม่ใช่ชิงเยวอของเรา แต่ทุกวิชาในนี้มีคะแนนและหมายเลขสอบก็ตรงกันด้วย ไม่น่าจะผิดพลาดอีกอย่างในการแข่งขันฟิสิกส์ครั้งล่าสุดโซบีชิงเยเวก็ทำคะแนนได้อันดับสุดท้ายไม่ใช่หรือบางทีนี้อาจเป็นระดับที่แท้จริงของเธอ 227 คะแนน และเธอต้องการเข้าชิงเป่ยโดยตรงเหรอ มันไม่ น่าขันเกินไปหน่อยเหรอ ท่านผู้อำนวยการมันไม่ใช่แบบนี้ ฟังฉันก่อน อย่าเรียกฉันว่าอาจารย์นะเธอรู้ไหมว่าฉันฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่เธอแล้วเธอกลับยืนรายงานคะแนนแบบนี้ให้ฉัน สุหลานหลานเธอจงใจทำแบบนี้ ใช่ไหม นั่นมันเกี่ยวอะไรกับฉัน มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเคยปฏิบัติต่อโซบีชิงเยเวเหมือนเทที่ดำมาตลอดทั้งสวยและฉลาดใครจะรู้ว่าพอมาดูวันนี้แท้จริงแล้วเธอก็เป็นแค่คนไร้ค่า ถูกต้องถ้าถามฉันนะ เกรดดีๆตามปกติของเธอ ล้วนได้มาจากการโกง เอาละโซบีชิงเยเวแสดงว่าเธอล็อกลงครูอาจารย์เพื่อนร่วมฉันและผู้ปกครองมาตลอด translated Kun Jente. and narrated by ไม่สมควรอยู่ในโรงเรียนของเราฉันจะทำการไล่ออกสถานะนักเรียนของเธอเดี๋ยวนี้ ไล่ฉันออกเหรอด้วยเหตุผลอะไร ฉันแค่สอบตกครั้งเดียวเองนะ ส่วนเธอคนนั้นน่ะ ตั้งแต่เด็กแล้ว เธออยู่ในอันดับต่ำสุดมาตลอด เธอเป็นเรื่องน่าอับอายมาก่อทำไมไม่ไล่เธอออกไปล่ะ
เธอจะเหมือนกับคนนั้นได้อย่างไรสวีชิงเยเวพ่อไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าลูกจะทำคะแนนได้ผู้รับเจนมีในตอนนี้ไม่เพียงแต่ลูกจะไม่รู้สึกละอายลูกยังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับนักเรียนที่สอบตัวเองลูกช่างเป็นความผิดหวังของพ่อจริงๆสวีลานตอนนี้แกพอใจแล้วใช่ไหมบอกมาสิครั้งนี้แกใช้วิธีอะไรเพื่อทำให้ชิงเยเวสอบตกและได้อันดับสุดท้าย พ่อขนูไม่ได้ หนูหวังว่าพี่สาวของหนูจะทำคะแนนได้เป็นอันดับหนึ่ง พ่อขนูไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมสวีรันดรานและสวีเวกัวเป็นทอลูกกันถ้าอย่างนั้นซูชิงเยเวก็ไม่เป็นพี่สาวของเธอหรือ แท้จริงแล้วซูซิงเยวอเป็นพี่สาวของซูหลานหลานเหรอแล้วทำไมปกติเธอถึงรังแกซูหลานหลานที่โรงเรียนมากขนาดนั้นซูหลานหลานเธอต้องการอะไรกันแน่ เธอคิดว่ายังไง เธอไม่ชอบขโมยโชคลาภของฉันเหรอ ถ้าอย่างนั้นครั้งนี้ ฉันจงใจใช้ปากกระแดงตอบคำถาม ตอนนี้คะแนนของเธอ คือสิ่งที่เธอสมควรได้รับอย่างแท้จริง ทำข้อสอบด้วยปากกาแดงเหรอนั่นจะทำให้ได้คะแนนศูนย์เลยนะ เธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอการทำแบบนี้มันดีอะไร กับเธอ ยังไงซะฉันก็อยู่อันดับสุดท้ายอยู่แล้ว มันจะสำคัญอะไร ฉันแค่อยากเห็นเธอ และครอบครัวสวีของเธอพังพินาศอย่างสมบูรณ์ มันจะไม่เกิดขึ้นหรอก ถึงแม้ว่าครั้งนี้ ฉันจะทำผลงานได้ไม่ดีนะ แต่อย่าลืม ในการสอบคณิตศาสตร์เกาเขาครั้งนี้ ยังมีโจทย์สำคัญข้อสุดท้ายอยู่ตราบใดที่ตอบถูก ก็มีคุณสมบัติเข้าชิงเปยโดยตรง และฉันคือคนนั้น ที่ตอบโจทย์สำคัญข้อนั้นได้ถูกต้อง ฉันจะได้รับอย่างแน่นอน สิทธิ์เข้าชิงเปยโดยตรง จดหมายตอบรับเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาถึงแล้ว ศาสตราจารย์หลิวตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเชียงเป่ยจดหมายตอบรับเข้าเรียน ท่านบัณฑิตหลิวท่านมาด้วยตัวเองเลยท่านอาจารย์ใหญ่หวังขอแสดงความยินดีด้วยโรงเรียนสังเกตของท่านได้ผลิตนักเรียนที่สอบตรงเข้าชิงไปได้อีกคนในปีนี้ศาสตราจารย์เพิ่มจากกระทรวงศึกษาธิการของเราได้สั่งการมาเป็นพิเศษให้ผมมามอบด้วยตัวเองจดหมายตอบรับเข้าเรียนนี้ให้แก่ท่าน คณบดีมาส่งด้วยตัวเองเลยนะ ขอถามหน่อยได้ไหมคะใบแจ้งการรับเข้าเรียนนี้เป็นของใครที่เป็นในการสอบรวมไม่จดหมายฉบับนี้มีไว้สำหรับผู้ที่ในการสอบรวมครั้งนี้เป็นคนเดียวที่ตอบปัญหาสำคัญข้อสุดท้ายได้ถูกต้อง ท่านนักวิชาการหลิว คุณกำลังจะบอกว่ามีใครบางคนที่อยู่ที่นี่วันนี้ ตอบคำถามของการสอบรวม ข้อที่ยากที่สุดข้อสุดท้ายได้เหรอ คุณต้องรอเล่นแน่ๆ ที่นี่วันนี้ มีแค่ลูกสาวของฉันเท่านั้น ที่มาตรวจสอบคะแนนของเธอ และคะแนนก็ไม่ค่อยดีนัก พอแล้วเลิกพูดเล่นได้แล้วทางฝั่งของเราไม่มีใครที่สามารถตอบคำถามตัดสินนั้นได้แต่เรื่องนี้เป็นคำสั่งการส่วนตัวจากศาสตราจารย์เฟิร์มจะผิดพลาดไม่ได้ ถูกต้องแล้ว ฉันคือคนนั้น ที่ตอบคำถามตัดสินได้ เป็นไปได้ยังไงคะแนนของเธอก็เห็นกันอยู่ชัดๆชัดเจนแจ่มแจ้งไม่มีทางผิดพลาด แต่ดูสิ ในคอลัมน์คณิตศาสตร์ของฉันมีแค่20 ค่าคะแนน และค่าคะแนน ของคำถามสุดท้ายที่ยากที่สุดนั้น คือ20 ค่าคะแนนพอดี สวีหลานหลาน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ แม้ว่าเธอจะใช้ปากกาแดงตอบคำถาม คะแนนของเธอถูกตัดออกไป แต่คำถามหลักสุดท้าย ก็ทำเสร็จสมบูรณ์จริงๆ เธอต้องการใช้วิธีนี้ เพื่อให้ได้สิทธิ์เข้าเรียนโดยตรงอย่างแน่นอนใช่ไหม ฉันไม่มีทางปล่อยให้เธอทำสำเร็จตามที่ต้องการ ฉันกำลังจะแย่งสิ่งทุกอย่างของเธอไป ดีมากสวีชิงเยเว่สร้างเรื่องราวให้ใหญ่โตขึ้นไปอีกยิ่งใหญ่ยิ่งดี มีเพียงการปีนขึ้นไปให้สูงขึ้น เธอถึงจะรู้ถึงความเจ็บปวด เมื่อเธอร่วงหล่นลงมา นักเรียนโซพูโตคำถามสุดท้ายนี้มีมูลค่าถึง25คะแนนจริง ดังนั้น ฉันต่างหากที่ได้รับสิทธิ์เข้าเรียนโดยตรง จดหมายตอบรับเข้าเรียนซิงเปยฉบับนี้ เป็นของฉัน หยุดนะ จดหมายตอบรับฉบับนี้ มันไม่ใช่ของเธอ มันเป็นของฉัน ฉันคือคนที่ทำสำเร็จ โจทย์ข้อสุดท้ายที่ยากที่สุด ศาสตราจารย์เฟิง บุคคลที่ได้รับอนุญาตให้เข้าเรียนเป็นกรณีพิเศษ คนธรรมดาต่อที่ได้คะแนน ต่ำที่สุดยัง ต้องการจดหมายตอบรับเข้าเรียนซิงเปย นั่นมันแค่คิดไปเองชัดโดด ๆใช่แล้วสุวรรณแม้ว่าการสอบ2 ครั้งล่าสุดของซูชิงเยเวจะทำได้ไม่ดีแต่คะแนนปกติของเธอก็เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนส่วนถ้านักเรียนจะห้องเรียนที่ผลการเรียนไม่ดีผู้ที่ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแซงหน้าชิงเยเวได้แม้แต่น้อย สวีหลานหลาน เธอไม่อยากจะตัดขาดความสัมพันธ์กับพวกเราเหรอ ได้ฉันตกลง ตอนนี้ฉันขอให้เธอ ออกไปเดี๋ยวนี้ ถึงแม้ฉันจะต้องไป ฉันก็จะเอา จดหมายตอบรับของฉันไปด้วย เธอนี้ดูแรงแก้ไขไม่ได้จริงๆจดหมายตอบรับนี้ไม่มีทางเป็นของเธอได้ ในเมื่อพวกคุณไม่มีใครเชื่อฉัน งั้นก็รอจนกว่าศาสตราจารย์เฟิงจะมาถึง ทุกอย่างก็จะชัดเจน ท่านนักวิชาการหรือเป็นผู้รับผิดชอบสำนักงานรับสมัครนี้ เป็นไปได้ไหมว่า คุณยังไม่เชื่อใจท่านนักวิชาการหลิวได้โปรดพูดเลยว่าหน่อย จดหมายตอบรับนี้ จริง ๆ แล้วมันสำหรับใครกันแน่ ใบแสดงผลการเรียนที่ถูกตรวจสอบแล้วเป็นของเธอ ถูกต้องมันเป็นของฉัน
แล้วคงเธอเล่า 0 คะแนนแต่ฉัน พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วจดหมายแทนนี้ไม่ใช่ของเธอ เธอได้ยินไหม สวีหลานหลาน นักวิชาการหลิวกล่าวว่า จดหมายตอบรับนี้ ไม่ใช่ของเธอ สวรันเธอทราบเรื่องวุ่นวายไม่พออีกหรือออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ไป จดหมายแจ้งเตือนนี้เป็นของฉัน ทำไมฉันต้องไป ท่านนักวิชาการหลิวได้โปรด เปิดจดหมายแจ้งเตือน และดูหน่อย ดูว่าชื่อของใคร ถูกเขียนอยู่บนนั้นจริง ห้องพยาบาลของโรงเรียน ไม่ ฉันยังต้องไป เดินทางไปที่นั่นด้วยตัวเอง ไม่เป็นไรหรอก ศาสตราจารย์เฟิง คณบดีหลิว ได้ทำตามคำสั่งของท่านแล้ว และส่งจดหมายแจ้งเตือนมาให้ จะไม่มีเรื่องผิดพลาดใดๆ แบบนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน พรสวรรค์ที่สำคัญขนาดนี้ ฉันต้องไปอยู่ด้วยตัวเอง เกรงว่าคนอื่นจะฉกตัวไปเสียก่อน สวีลานลานดูเหมือนว่าไม่ว่าวันนี้ฉันจะพูดอะไรเดี๋ยวเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะสร้างเรื่องวุ่นวายที่นี่ต่อไปใช่ไหมโดยให้ทุกคนเห็นพอมาไปของตระกูลสวีดีในเมื่อเป็นเช่นนั้นวันนี้พอจะต่อหน้าทุกคนสั่งสอนแกให้หลับจำอย่างเหมาะสมคุณโซวันนี้เป็นวันแห่งความยินดีอย่างยิ่งการที่ลูกต่อหน้าสาธารณชนไม่เหมาะสมผมคิดว่าน่าจะดีกว่าถ้าพาเด็กกลับบ้านและอบรมสั่งสอนเธออย่างเหมาะสมก่อนอื่นเรามาจัดการเรื่องจดหมายแจ้งนี้กันก่อนเรื่องอื่นใด ท่านนักวิชาการหลิวพูดถูก เรามาดูจดหมายตอบรับกันก่อนเถอะ ฉันอายุมากขนาดนี้แล้ว ยังไม่เคยเห็นเลย จดหมายตอบรับของซิงเปย มันหน้าตาเป็นยังไงกันนะ เยวะเยเวรีบไปเอามาเร็ว ให้ทุกคนได้เปิดหูเปิดตา ใช่ ๆ อย่าขยับมัน รอจนกว่าศาสตราจารย์เฟิงจะมาถึง และทุกอย่างจะชัดเจน สวีหลานหลานเธอควรจะ ปล่อยฉันนะ เดี๋ยว อย่าให้มันกับเธอ ยอดเยี่ยม ศาสตราจารย์เฟิงมาแล้ว ในที่สุดก็มีคน ที่สามารถพิสูจน์เรื่องของฉันได้ จบแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าครั้งนี้ฉันกำลังจะพังที่หน้าจริง ศาสตราจารย์เฟิงทำไมท่านถึงมาที่นี่ด้วยตัวเอง ๆ เธอคือผู้สมัครที่ครั้งนี้ ตอบคำถามที่ยากที่สุดข้อสุดท้ายได้ ศาสตราจารย์เฟิงท่านเข้าใจผิดคุณแล้ว คนที่แก้ปัญหายากสุดท้ายได้ไม่ใช่เธอ คือฉันเอง สวีชิงเยเว่เธอเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้จริงๆ เธออ้างว่าเธอแก้โจทย์ได้ นั่นหมายความว่าเธอแก้ได้จริงๆเหรอ หลักฐานอยู่ที่ไหน ฉันสามารถแก้มันได้อีกครั้ง ทำไมอีกครั้งสิ ตอนนี้ผลลัพธ์แพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้ว ทุกคนรู้คำตอบแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไร เธอ สวีหลานหลาน ฉันเห็นว่าเจตนาของเธอ ช่างเลวร้ายขึ้นเรื่อยย่อๆจริงๆ เพียงเพื่อทำให้ฉันลำบาก เธอกลับบิดเบือนความจริงแบบนี้ คุณหมายความว่ายังไง ศาสตราจารย์เฟิงท่านอาจจะไม่ทราบ คนนี้เป็นน้องสาวของฉัน เพราะเกรดของเธออยู่ท้ายสุดมาโดยตลอด ไม่สามารถแซงหน้าฉันได้ เธอจึงมีสภาพจิตใจที่บิดเบี้ยว เธอปล่อยข่าวลือและใส่ร้ายฉันทุกรูปแบบ และตอนนี้ เธอก็ต้องการสวมรอยแทนคนอื่น ท่านอาจารย์โปรดระงับความโกรธของท่าน ตอนนี้พอแค่จะให้ลูกสาวทรยศ This คนนี้ was คุกเข่าลง translated และยังจะให้ and narrated by ทุกคนที่อยู่ที่นี่ M-Media. คุกเข่าลงและยอมรับความผิดของเธอ สวีลานลานรีบคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ ทำไมฉันต้องคุกเข่า แกกำลังก่อกบฏใช่ไหมคอยดูพ่อจะสั่งสอนแก แกกล้าดียังไง แกกล้าดียังไง ศาสตราจารย์เฟิงท่านหมายความว่าอย่างไร เป็นไปได้ไหมที่ท่านคิดว่า คนที่เต็มไปด้วยคำโกหกคนนี้ สุรันแบรนด์คนนี้ คือผู้สมัครที่สามารถแก้ปัญหาสำคัญข้อสุดท้ายได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของการพัฒนาเทคโนโลยีของชาติ การพัฒนาจะประมาทแม้แต่น้อยไม่ได้ ศาสตราจารย์เฟิง ฉันได้พบกับผู้สมัครที่เข้าสอบครั้งนั้น ให้ฉันระบุตัวเธอหน่อย นักเรียนอย่าหลบซ่อน ให้ฉันดูหน่อย ไม่ใช่เธอ อาจารย์ ท่านจำคนผิดหรือเปล่า เป็นเรื่องปกติที่จะลืม เมื่อเวลาผ่านไปนาน ฉันจำไม่ผิดแน่นอน ผู้สมัครคนนั้นตอบคำถามโดยใช้ปากกาสีแดง ฉันประทับใจมาก เธอไว้ผมหางม้าสูง และดวงตาของเธอ สดใสและมีชีวิตชีวา มัน คือเธอต้องเป็นเธออย่างแน่นอน อะไรนะ อะไรนะ อาจารย์ท่านนี้ท่านรู้หรือไม่ว่า การที่สามารถตอบคำถามข้อสอบนั้นได้หมายความว่าอย่างไร คนผู้นั้นจะต้องเป็นอย่างน้อยก็คือผู้มีความสามารถระดับสูง1 ใน 10,000แต่เธอปกติที่โรงเรียนของเราแม้แต่ฮาโรอันดับแรกก็ยังไม่ติด แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ตราบใดที่เธอตอบได้คำถามนั้น เธอก็คือ มหาวิทยาลัยชิงเปย เจ้าของจดหมายตอบรับ นักเรียน เธอเต็มใจไหมที่จะมาเรียนที่โรงเรียนของเรา เมื่อถึงเวลานั้น เราสามารถยกเว้น
ให้เธอพาคนมาได้อีกคนนึงจริงเหรอถ้าอย่างนั้นลูกสาวทั้ง2 คนของฉันก็สามารถไปเรียนที่ชิงเป่ยได้แล้วว่าไงล่ะนักเรียนเธอตกลงไหมสวีหลานทำไมเธอยังนิ่งอยู่รีบตกลงสิ หลานลูกแค่ต้องยอมรับที่จะพาชิงเย่เว่ไปเข้าไปในชิงเป่ยกับเธอเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ฉันสามารถปล่อยให้เรื่องที่ผ่านไปแล้วผ่านไปได้และอีกอย่างฉันจะชดเชยให้เธอเป็น2 เท่า แต่ฉันปฏิเสธ เธอว่าอะไรนะ เธอพูดว่าอะไรนะ สวีหลานทำไมเธอถึงไม่เต็มใจ ที่จะพาพี่สาวของเธอไปมหาวิทยาลัยด้วยเป็นเพราะก่อนหน้านี้เธอเคยรังแกเธอ2-3 ครั้งเท่านั้นเหรอทำไมเธอถึงใจแคบขนาดนี้นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย รันเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันยกโทษให้ชิงเย่เว่เถอะ ให้อภัยเหรอ เธอขโมย โชคลาภของฉันไป18 ปี และทำให้ความพยายามทั้งหมดของฉันกลายเป็นศูนย์ไม่ได้เยอะเย้ยฉันที่สอบได้ที่โหลแล้วพวกเขาก็บังคับให้ฉันไปเกิดใหม่ทำไมฉันต้องให้อภัยเธอด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แม้ว่าพวกเราจะผิดมานี่ชิงเยว่าเธอขอโทษหลานซะแล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าจบกันฉันขอโทษ ความจริงใจมีแค่นี้เองเหรอ แล้วเธอต้องการอะไรอีก คุกเข่าลงแล้วขอโทษ สวีหลานอย่าทำเกินไปหน่อยเลย ฉันเรียกร้องมากเกินไปเหรอ แต่มันไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอต้องขอโทษ ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้อยากเข้าชิงเป่ยจริงๆในเมื่อเธออยากไปชิงเป่ยตราบใดที่เธอยินดีที่จะขอโทษฉันจะพิจารณาพาเธอไปด้วย ชิงเยว่าทำไมยังไม่ขอโทษอีกนั่นคือชิงเป่ยนะมีคนมากมายแค่ไหนที่แทบจะเบียดเข้าไปไม่ได้ฉันขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเป็นความผิดของฉันเองฉันขอโทษฉันปฏิเสธสวีหลานคุณกล้าดียังไงมาล้อเลียนฉันซูชิงเยเว่นี่คือสิ่งที่เธอติดค้างฉันแล้วเธอต้องการอะไรกันแน่เพื่อพาฉันไปชิงเปยเธอเคยคิดบ้างไหมว่ามีความเป็นไปได้ไม่ว่าเธอจะทำอะไรฉันจะไม่พาขยะควรจะอยู่ในกองขยะประโยคนี้เธอไม่ได้สอนฉันมาเหรอพอได้แล้วสวีหลานเธอแค่โชคดีเธอแค่เดาคำถามหลักถูกใช่ไหมเธอมีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงฉันแน่นอนว่าฉันมีสิทธิ์พอได้แล้วถ้าเธอปฏิเสธก็ปฏิเสธไปชิงเย่เว่กลับไปกับฉันพ่อเธอไม่อายพอแล้วหรือมากลับไปกับฉันเกี่ยวกับเรื่องของสวีรันดันฉันยังไม่จบกับเธอค่าความต้องการลาออกถึง 99% แล้วสวีหลานยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเราที่หลังถ้าท่านมีเวลาผมพาคุณไปโรงเรียนลองดูระบบให้ดีขอบคุณค่ะศาสตราจารย์เฟิงรันที่จริงแล้วดิฉันท่านคงเป็นศาสตราจารย์เฟิงใช่ไหมคะดิฉันได้ยินกิตติศัพท์ของท่านมานานแล้วดิฉันมีคำถามบางอย่างอยากจะเรียนปรึกษาหารือกับท่านไปกันเถอะท่านบัณฑิตหลิวเชิญทางนี้ครับจิงเฉินคุณบอกว่าศาสตราจารย์เฟิงเป็นแม่แท้ๆของฉันใช่ไหมคะคุณรู้แล้วหรืออะไรนะคุณอยากจะยอมรับเธอหรือคุณป้าดูอ่อนเยาว์มากคุณคงอายุไม่มากไปกว่าจิงเฉินเลยหนูน้อยหนูช่างพูดช่างจาจริงๆอย่างไรก็ตามฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของเขาฉันเป็นแม่เลี้ยงของเขาในอนาคตหนูเรียกฉันว่าน้าเฉินก็ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วหนูดูเหมือนรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยมีสมัยเรียนปริญญาโทดวงตาคู่นี้ปากนี้รูปหน้าแบบนี้แทบจะหล่อออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันแกสลักออกมาจากมันเลยยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนรุ่นพี่คนนั้นของฉันเดิมทีก็มีลูกสาวคนหนึ่งน่าเสียดายที่เธอถูกลักพาตัวไปขายไม่อย่างนั้นตอนนี้เธอก็คงอายุเท่าหนูเป็นไปได้ไหมว่าหนูคือลูกสาวของรุ่นพี่ฉันรอสักครู่ในโทรศัพท์ของฉันยังมีรูปถ่ายเก่าๆของรุ่นพี่อยู่เลยรันดูสิไม่จริงเหรอที่หนูหน้าเหมือนเธอมากฉันได้ยินป้าของคุณพูดว่าเมื่อก่อนเธอเป็นนักเรียนดาวเด่นของโรงเรียนสวยมีความสามารถสูงและมีอนาคตที่สดใสน่าเสียดายที่หลังจากสูญเสียลูกของเธอก็เสียใจอย่างมากไม่เพียงแต่เธอจะหย่าร้างแต่เธอยังไปต่างประเทศคนเดียวแม้ว่าฉันจะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจทำฉันหายแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ถ้าพวกเขาตั้งใจที่จะตามหาฉันจริงๆฉันก็คงจะไม่สามารถเลยที่จะได้ยินข่าวคราวใดๆเลยไม่เป็นไรถ้าคุณไม่อยากยอมรับพวกเขาก็ไม่ต้อง
การคาดเดาของคุณถูกต้องสวีฮลานหลานพวกเรา เลี้ยงดูเธอมาตั้ง18 ปีนะ พ่อแม่แบบพวกคุณ ฉันขอไม่มีดีกว่า ถูกต้องคนแบบพวกเขา โดยพื้นฐานแล้วไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อแม่ของคุณรานทำอะไรก็ได้ตามสบาย ที่คุณต้องการ คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจอะไรเลย รันดันอย่างน้อยเธอก็สบายดีแล้วไม่ใช่หรืออยู่ทำตัวเลวไหลท่าเธอแต่ความสัมพันธ์กับพวกเราตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งที่ไม่มีพ่อหรือแม่หลังจากเธอจากไปเธอจะอยู่รอดได้อย่างไร ภายใน3 นาที ฉันต้องการให้ตระกูลซุมละลาย คุณชายจริงนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเราไม่น่าจะเกี่ยวกับท่านใช่ไหม เรื่องของรานคือเรื่องของฉัน ถ้าแกกล้าพูดอีกแค่คำเดียวในแง่ลบกับเธอ ฉันจะทำให้แกได้รับผลกรรม จิงเฉิน ฉันคิดว่าคุณแค่ ถูกเธอหลอก คุณคิดว่าเธอเป็นอะไร คนดีอย่างนั้นเหรอ ฉันเห็นกับตาตัวเอง เธอไปยั่วยวนซิงเคอร์ คุณกล้าตีฉันเหรอ คุณ คุณอะไรนะ จิงเฉินคุณเห็นแล้วใช่ไหม สวีหลานคนนี้เป็นแค่ นางร้าย เธอไม่คู่ The ควรอย่าง film แน่นอน was translated ที่คุณจะปฏิบัติต่อเธอแบบนี้ and narrated by พอได้แล้ว M-Media. คนแบบนี้ไม่คู่ควร ที่คุณจะต้องลงมือกับเธอสกปรก เดซบิดันอายุยังน้อยแต่ก็รู้จักพึ่งพาผู้ชายแล้วครอบครัวของเราลินโดรู้แบบนี้คิระยังอายและซึมเศร้ามาตั้งแต่เมื่อไหรวันนี้ฉันจะพาเธอกลับบ้านและให้เธอสนิทติดอยู่แต่ในห้อง ปล่อยนะ ปล่อย สวีดันอายุแค่18 ปีก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับผู้ชายอย่างไม่อายฟ้าดีแล้วถ้าฉันไม่ได้เลี้ยงดูเธอมาเธอก็คงไม่มีชีวิตรอดเลย ช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดี เมื่อพิจารณาจากภูมิหลังครอบครัวของรานแล้ว เธอไม่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพึ่งพาใคร คุณหมายความว่าอย่างไร ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันก็จะบอกพวกคุณทั้งหมดว่า พ่อแท้ๆของรานคือมหาเศรษฐีอันดับ1คนปัจจุบัน เป็นไปไม่ได้ สวีหลานจะเป็น ลูกสาวของมหาเศรษฐีได้อย่างไร เธอต้องหลอกคุณแน่ๆ สวีหลาน เธอจะไม่มีวันหยุด เพื่อจับจิงเฉิน กล้าดียังไงมาแอบอ้างเป็น ลูกสาวมหาเศรษฐี ใครกล้าปลอมตัวเป็นลูกสาวของฉัน เฟิงหลง ชูอ้าวเทียง ท่านประธานจูวอเว่นผู้ร่ำรวยที่สุด ท่านประธานชูเป็นความผิดของฉันเองที่อบรมสั่งสอนลูกสาวไม่ดีนี่คือสาเหตุที่ลูกสาวที่ดื้อรั้นคนนี้แอบอ้างเป็นลูกสาวอันเป็นที่รักของท่านนับจากนี้ไปฉันจะลงโทษเธออย่างเข้มงวดสำหรับลูกสาวอันเป็นที่รักของท่านฉันจะให้คำอธิบาย ท่านประธานจูวอเว่นลูกสาวของดิฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่กำลังอยู่ในช่วงต่อต้าน และจงใจต่อต้านพวกเรา ดิฉันขอร้องท่านโปรดพิจารณาว่าเราทั้งคู่ต่างก็เป็น พ่อแม่โปรดละเว้นโทษให้เธอในครั้งนี้ด้วย ไว้ชีวิตเธอเหรอฟันไปเถอะเธอยังยืนตะลึงอยู่ทำไมรีบไปขอโทษท่านประธานชูเดี๋ยวนี้ รีบขอโทษซะ แม่กับพ่อจะหาทาง แก้ไขเรื่องนี้ให้ลูกเอง ลูกสาวนี่คือลูกสาวของเราดูคิ้วของเธอสิเธอเหมือนกับคุณแม่ตอนนั้นเลย ลูกสาว แท้จริงแล้วเธอเป็นลูกสาว ของเจ้าสัวตระกูลชู เป็นไปไม่ได้ เธอเป็นแค่เด็กนอกสมรสที่เราเก็บมาเลี้ยงชัดโดด เธอจะสามารถเป็นลูกสาวตระกูลสูได้อย่างไร ฉันไม่ได้บอกคุณหรือ อย่าแม้แต่จะเอ่ยถึงรานแม้แต่คำเดียว ลูกสาวดูคนพวกนี้สิเธอจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ในเมื่อลูกรู้มาตลอด ว่าลูกคือลูกสาวของมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด ทำไมลูกไม่บอกพวกเราเร็วกว่านี้ รันพ่อขอร้องเธอเพื่อเห็นแก่ตระกูลสวีของเราที่เล่นดูเธอมานานกว่า10 ปีได้โปรดช่วยตระกูลสวีของเราด้วยได้โปรดขอความเมตตาจากท่านมหาเศรษฐีด้วยไม่อย่างนั้นตระกูลสวีของเราจะล้มละลาย คุณคิดว่าตระกูลสวีทำไมถึงล้มละลาย เร็วขนาดนี้ เธอว่าอะไรนะเป็นไปได้ยังไงวงโซ่เป็นทุนของตระกูลสวีกาสบันในช่วงค่ำคืนและความร่วมมือทั้งหมดกับพันธมิตรทั้งหมดถูกยกเลิกเธอเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมดอยู่เบื้องหลัง สวีหลานทบทวนจิตสำนึกของเธอซะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ครอบครัวสวีของเราปฏิบัติต่อเธออย่างไรบ้าง การทำเช่นนี้ ลูกไม่ได้กำลังบีบบังคับพวกเรา ให้เดินไปสู่ความตายหรอกหรือ คุณปฏิบัติต่อฉันอย่างไร ตั้งแต่ฉันยังเด็ก คุณลักพาตัวฉันไป เพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของฉัน ทั้งวันทั้งคืน คุณกรอกความคิดใส่หูฉัน บังคับให้ฉันทำงานหนักเพื่อที่คุณจะได้รับความราบรื่น คุณรู้ไหม สวีเหวยกัว จริง ๆ แล้วฉันเอง
ถูกคุณบีบบังคับให้ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้แค่ทำให้คุณล้มละลาย ก็ถือว่าปราณีคุณมากแล้ว อุกอาจนัก กล้าดียังไงมาปฏิบัติกับลูกสาวอันเป็นที่รักของฉัน ด้วยวิธีการเช่นนี้ ทหารองครักษ์จากพวกมันทั้งหมด ส่งพวกมันไปที่สถานีตำรวจ ฉันต้องการให้พวกมัน ชดใช้สำหรับการกระทำของพวกมัน ครับ หลานเห็นแก่พวกเราที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เธอจำเป็นต้องทำเรื่องโหดร้ายขนาดนี้เลยหรือ ในวินาทีที่คุณบีบบังคับ ให้ฉันตาย ฉันก็ตายไปแล้ว และตระกูลสวีของคุณ ก็ถูกตัดขาดทุกความสัมพันธ์ รันดรันพอดีกับเธอมากนะเธอจะสมพอเข้าคุกไม่ได้นะพาพวกเขาไป เดี๋ยว รันดรันพ่อรู้ว่าเธอจะไม่ทอดทิ้งเธอนับจากนี้ไปพ่อจะไม่บังคับเธออย่างเด็ดขาดให้ทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบ ไม่ ฉันแค่ไม่อยากให้คุณ หลุดพ้นไปง่ายๆ และจากไปทุกสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่ทั้งหมดเพื่อ สวีชิงเยเว่หรอกหรือ ในเมื่อคุณทนุถนอมเธอมากขนาดนี้ ฉันก็จะส่ง เธอเข้าไปด้วย เพื่อให้คุณมีเพื่อนที่ดี ฉันไม่อยากเข้าคุก สิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดนี้ พวกเขาทำมันทั้งหมด พวกเขาต่างหากที่เป็นคนทำผิดต่อคุณ มันเกี่ยวอะไรกับฉัน คุณมีสิทธิ์อะไรมาจับฉัน ชิงเยว่าเจ้ากล้าพูดเช่นนั้นได้อย่างไร ฉันพูดอะไรผิดไปหรือ ฉันสามารถพึ่งพาความสามารถของตัวเอง เพื่อให้ได้ทั้งหมดนี้มาอย่างชัดเจน แต่เธอยืนกรานที่จะใช้วิธีการที่น่ารังเกียจเหล่านั้น เพื่อทำร้ายสวีหลานและทำร้ายฉันด้วย ลูกสาวที่ดื้อรั้นพวกเราปฏิบัติต่อเธอด้วยความจริงใจอย่างที่สุด ลูกอกตัญญูพ่อกับแม่ ดีกับลูกมากแค่ไหน และทำเรื่องผิดพลาดมากมาย เพื่อลูก แต่ลูกกลับไม่แสดงความกตัญญูเลยแม้แต่น้อย ความผิดที่พวกแกก่อขึ้นมาเอง พวกแกจะมาโทษฉันได้อย่างไร ถ้าแกจำเป็นต้องโทษใครสักคน ก็โทษความโลภที่ไม่รู้จักพอของแกเองเถอะ เพื่อความปรารถนาอันเห็นแก่ตัว ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชะตากรรมของคนอื่น ใช้ความพยายามของคนอื่น เพื่อสนองความเย่อหยิ่งของพวกแก คนอย่างพวกแก โดยพื้นฐานแล้วไม่สมควร ที่จะเป็นพ่อแม่คน รันดรันพ่อรู้ว่าพ่อผิดไปแล้วได้โปรดยกโทษให้พ่อด้วยพ่อรู้ผิดจริงๆพ่อขอโทษนะ หลานแม่รู้ว่าแม่ผิดไปแล้ว จากนี้ไปแม่จะปฏิบัติต่อลูกเหมือนลูกสาวแท้ๆ และจะไม่บังคับให้ลูกทำอะไรอีกเลย ตอนนี้คุณรู้ตัวว่าผิดก็สายเกินไปแล้ว แค่ข้อหาก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้คุณต้องรับโทษ ตลอดชีวิตในคุก พ่อผิดไปแล้วจริงๆลูกสาวที่รักของพ่อลูกรักลูกต้องทนทุกข์มาหลายปีพ่อขอกอดลูกได้ไหม นี่สินะ พ่อผู้ให้กำเนิดของฉัน ลูกสาวของพ่อลูกสาวของพ่อลูกสาวของพ่อก็กลับมา ชูวเว้นอ้าวเทียน น้ำตาและน้ำมูกของเธอเลอะเทอะไปหมดบนตัวลูกสาวของพวกเรา ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ลูกสาวของเราชุดใหม่เป็น100 ชุด ลุงชู ฉันหมายถึงเมื่อพิจารณาจากสถานะของคุณ ในฐานะมหาเศรษฐีอันดับห The นึ่ง film การ was ซื้อแค่100 ชิ้น translated and มันไม่ขี้เหนียวไปหน่อยเหรอ narrated by M พวกคุณรู้จัก Media. กัน มากกว่าแค่รู้จักกันรันจริงๆแล้วจริงเฉินได้มันหมายกับคุณมาตั้งแต่วัยเด็ก พ่อคะคุณ ดูเหมือนว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ครอบครัวของเราจะมีงานมงคล เพื่อนจิงเฉิน นายรู้จักฉัน ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อาจจะ ตั้งแต่ครั้งแรก ที่ฉันเห็นคุณ และจากนั้น ตอนนั้น ฉันก็คิดอยู่ว่าทำไมเธอถึงดูคล้าย แฟนในอนาคตของฉันขนาดนี้ ขอแสดงความยินดีโฮสต์บรรลุจากความคืบหน้าการกู้ความสำเร็จคะแนนเต็มเส้นทางชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบากอนาคตของท่านจะสดใสและรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนโปรดท่านจะต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าและซ้ำอีกอย่างไม่สิ้นสุด
เป็นพันเป็นหมื่นครั้ง โดยไม่ลังเลช่วยตัวเองให้พ้นจากความทุกข์ทรมานของโลกนี้ ตลอดชีวิตที่เหลือของท่านขอให้ท่านปลอดภัยและประสบความสำเร็จขอให้ความปรารถนาทั้งหมดของท่านเป็นจริง ลาก่อน และอีกอย่าง ขอบคุณนะ มหาวิทยาลัยชิงเปิด ฉันดูไม่ออกเลย เพื่อนจิงเฉิน ผู้ทำคะแนนสูงสุดสายวิทย์ในการสอบเกาเข่า คือนายจริง คุณก็น่าประทับใจมากเช่นกัน แค่อาศัยคำถามใหญ่ข้อสุดท้าย คุณก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยชิงเป่ยได้ ถ้าฉันไม่พยายามให้มากขึ้นอีกหน่อย ฉันจะไม่ถูกคุณทิ้งไว้ข้างหลังหรือ ๆ ฉันไม่ได้เก่งกาจเท่าคุณหรอก นอนหลับทุกวัน แต่ยังทำคะแนนได้ดีขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะความรู้ระดับมัธยมปลาย ฉันเรียนจบไปนานแล้ว ถ้าอย่างนั้นหนังสืออ่านนอกเวลาที่คุณอ่านทุกวันก็คือ คณิตศาสตร์ระดับมหาวิทยาลัย ถ้าอย่างนั้นการส่งกระดาษเปล่าในการสอบก็คือ ฉันตั้งใจทำแบบนั้นเพราะฉันไม่อยากไปต่างประเทศ หลาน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 แม่ขอร้องลูกให้ไว้ชีวิตพ่อของลูกด้วย ตราบใดที่ลูกไว้ชีวิตพ่อของลูก แม่จะทำทุกอย่างที่ลูกขอ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วเธอยังกล้ามาขอร้องหลานๆอีกหรือ ช่างไร้ยางอายจริง ช่างเธออย่าไปเถียงกับเขาเลย ไปกันเถอะ หยุดนะ พ่อกับแม่ เลี้ยงดูเธอมานานกว่า10 ปีเชียวนะ แม่ว่าลูกจะพิจารณา ความเมตตาในการเลี้ยงดู ลูกไม่ควรปล่อยเขาไปหรอกหรือ บุญคุณในการเลี้ยงดูฉันนั้นหรือ เพียงเพราะว่าคุณเพื่อผลประโยชน์ ส่วนตัวของคุณเอง เอาเปรียบและปั่นหัวฉันอยู่ตลอดเวลา และคุณยังเรียกสิ่งนั้นว่าบุญคุณในการเลี้ยงดูฉันอีกหรือ ๆ แท้จริงแล้วเมื่อปากกว้างใหญ่ นกทุกชนิดก็ปรากฏตัว เดิมที่หลานๆสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ยังมีความสุขและธรรมดามากกว่านี้ เป็นเพราะพวกเธอสองคนในตอนนั้นขโมยเธอไป และเกือบทำให้เธอเสียชีวิต เธอควรจะต้องทนทุกข์ทรมานทั้งหมดนี้ด้วยหรือ คือพวกเราไม่ได้ทำมัน โดยตั้งใจ ถ้าอย่างนั้นความทุกข์ทรมานที่ชายคนนั้นได้รับหลานๆก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นเช่นกัน สภาพปัจจุบันของเขาเป็นผลมาจากทั้งหมด การกระทำที่ชั่วร้ายมากมายของเขา และเขาก็เป็นคนนำมันมาสู่ตัวเอง ถ้าเธอรู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเอง The film was อย่าได้ปรากฏตัวอีกเลย translated ต่อหน้า and หลาน narrated ๆกลับไป by ที่ที่เธอจากมาแล้ว Media. ใส่หัวไปซะ หลานหลาน จริง ๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้อง โปรดพวกเขาหรอก ไม่ว่ายังไงก็ตาม เธอเคยอย่างแท้จริง ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนครอบครัว ฉันรู้สึกเจ็บปวดแทนเธอ ฉันทนไม่ไหวจริง ขอบคุณนะจิงเฉิน ๆ ร้านนับจากนี้ไป ให้ฉันเป็นอัศวินของเธอเถอะนะ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ คุ้มครองเธอเองตกลงไหม ได้ สุหลานหลาน แกทำให้ฉันต้องสูญเสียทุกอย่างในตอนนี้ ฉันไม่มีแม่แต่บ้านแล้วด้วยซ้ำทำไมแกถึงได้ ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระตามใจชอบ แกคอยดูเถอะ ฉันจะทำให้แกต้องชดใช้แน่นอน นี่ก็ไม่เช้าแล้ว ได้เวลาไปรายงานตัวที่หอพักแล้ว เธอจัดการเองได้ไหม ฉันไม่ใช่เด็กนะ แน่นอนว่าฉันทำได้ ถ้าอย่างนั้นอีกครึ่งชั่วโมง ฉันจะไปที่รอเธออยู่ข้างล่างที่อาคารหอพัก เราจะไปกินข้าวด้วยกัน ได้บายบาย โกดังร้าง สุหลานหลาน ในที่สุดฉันก็จับแกได้ สวีชิงเยเว่ใจเย็นหน่อย สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันผิดกฎหมาย คุณจะถูกตำรวจจับ และถูกขังอยู่ในคุก เข้าคุกเหรอ ทำไมฉันต้องเข้าด้วย แกเพิ่งจะทำให้พ่อแม่ของฉัน ถูกโยนเข้าคุกไป แล้วแกก็หันกลับมาทันที อยู่กับพ่อแม่แท้ๆของแก กินอาหารดีๆ ใช้ชีวิตสุขสบาย ตอนนี้แกก็ได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว แถมยังมีแฟนอีกด้วย แล้วฉันล่ะ แกขโมยทุกอย่างไปจากฉัน ทำไม ได้โปรดใจเย็นหน่อย ฉันผิดไปแล้ว ถ้าคุณมีอะไรจะพูด มาคุยกันดีๆเถอะ ที่นี่ตอนนี้ถูก ราดด้วยน้ำมันเบนซินโดยฉันแล้ว ถ้าแกไม่ทำตามที่ฉันบอก ฉันจะจุดไฟ และเผาที่นี่ให้วอดวาย เราจะตายไปด้วยกัน ได้ อย่าหุนหันพลันแล่น ฉันจะฟังคุณ อย่าหุนหันพลันแล่น แปลกจัง
ทำไมร้านถึงอยู่ข้างบนนั้นนานขนาดนี้นี่มัน1 ชั่วโมงแล้วนะ และเธอก็ยังไม่ลงมา โทรศัพท์ของเธอก็ติดต่อไม่ได้ด้วย ฮัลโหล คุณใช้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้ว คนของเราเห็น คุณหนูโซทุกโซเชียลมีเดียผ่านตัวไป คุณว่าอะไรนะ ฟังฉันนะ ฉันจะฟังคุณ ใจเย็นๆหน่อย อย่าหุนหันพลันแล่น สู้หลาน แกก็มีวันนี้เหมือนกันสินะ ฉันคิดว่าแกจะไม่กลัวซะอีก ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว แกยังคงเหมือนสุนัขที่ส่ายหางขอความเมตตาจากฉัน แกอยากมีชีวิตอยู่เหรอ ฉันจะไม่ยอมให้แกสมหวังโดยเฉพาะเลย ร้าน The film was translated Ran, and เธอไม่เป็นไรนะ narrated by M Media. จิงเฉินทำไมแกถึง มาช่วยคนนี้ เอาลูกกุญแจมาให้ฉัน แกต้องการกุญแจเหรอ ฝันไปเถอะ ในเมื่อแกแค่ใยนี่มากขนาดนี้ นั้นพวกแก2 คนก็ตายไปด้วยกันซะ จิงเฉินระวัง จับตัวนางไว้ ร้าน จริงๆ แล้วฉันไม่เคยเข้าใจเลย ว่าทำไมคุณถึงเกลียดฉันมากขนาดนี้ ทำไม ก็เพราะแกขโมยทุกอย่างไปจากฉัน ฉันเป็นลูกสาว แท้ๆของครอบครัวนี้อย่างชัดเจน แต่ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ พวกเขากลับสนใจแต่แกเสมอ ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง ในที่สุดฉันก็จะถูก แกขับไล่ออกไป แต่ทุกสิ่งที่พวกเขาทำมันทั้งหมดก็เพื่อคุณ คุณรู้ไหม ในชาติที่แล้วพวกเขาบีบบังคับให้ฉันตาย ปล่อยให้คุณเหยียบศพฉัน และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดทีละขั้น หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว แกอยากจะแทนที่ฉันมานานแล้ว น่ารังเกียจ ถ้าคุณไม่เชื่อก็แล้วไป อย่างไรก็ตามคุณกำลังจะไป เข้าคุกเพื่อไปอยู่กับพ่อแม่ของคุณในไม่ช้า เมื่อคุณเข้าไปข้างในแล้ว ก็ถามพวกเขาเองเพื่อความกระจ่าง พานางไป ร้าน มันจบแล้วไม่เป็นไรแล้วนะ เอาไปขอเชิญตัวแทนนักศึกษาใหม่ปีนี้ ขึ้นคลาสสันทารพจน์บนเวที พิธีเปิด วันนี้ฉันใช้สิ่งนี้เพื่อตักเตือน ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก้าวของการเติบโต อาจจะหนักอึ้ง แต่ในที่สุดวันหนึ่ง คุณจะได้เห็นแสงอรุณ